สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กใบเตยค่ะเค้กใบเตยสูตรนี้เป็นสูตรชิฟฟ่อนนะคะเป็นเค้กพื้นฐานสามารถต่อยอดได้หลากหลายเมนูเลยค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมสามารถกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขั้นตอนแรกเราจะมาแยกไข่ก่อนค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะหลังจากแยกไข่แดงและไข่ขาวแล้วเราก็จะมาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมของไข่แดงกับน้ำตาลทรายและเกลือให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้เราใส่นมสดค่ะนมสดที่ใช้จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่ให้เป็นรสธรรมชาติค่ะหรือถ้าคุณแม่ท่านใดมีนมโรงเรียนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะจากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะน้ำมันก็ใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นค่ะให้เราใส่น้ำเปล่าค่ะตามด้วยกลิ่นใบเตยค่ะจากนั้นเติมสีเขียวลงไปเล็กน้อยค่ะเติมสีเขียวลงไปเล็กน้อยค่ะประมาณ 2-3 หยดนะคะใช้เป็นสีเขียวแก่หรือว่าสีเขียวแอปเปิลก็ได้ค่ะวันนี้จะใช้เป็นสีเขียวแก่นะคะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะมาใส่แป้งเค้กค่ะผสมผงฟูลงไปในแป้งเค้กจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะนำแป้งที่ได้ไปร่อนใส่ในส่วนผสมของไข่แดงค่ะร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมของไข่แดงจนหมดจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วและไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้เราพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปค่ะเราจะไปตีไข่ขาวกันค่ะไข่ขาวที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรก3ฟองนะคะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะสามารถใช้น้ำมะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชูแทนได้นะคะหากไม่มีครีมออฟทาท่าจากนั้นค่ะให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปน้ำตาลทรายให้แบ่งใส่3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ30 วิค่ะในขั้นตอนนี้จะใช้ความเร็วระดับปานกลางนะคะหลังจากใส่น้ำตาลทรายลงไปหมดแล้วนะคะเราก็จะตีไข่ขาวต่อไปค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนและตั้งยอดปานกลางค่ะไข่ขาวตั้งยอดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปให้เรานำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้ค่ะโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3รอบนะคะแต่ละรอบก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือค่ะวิธีการคนตะล่อมนะคะก็ไม่ควรจะคนนานนะคะแต่ว่าก็ต้องคนตะล่อมด้วยความเบามือค่ะถ้าไม่ถนัดใช้ตะกร้อมือก็สามารถใช้ไม้พายช่วยคนตะล่อมได้นะคะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านค่ะคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ค่ะจะใช้เป็นพิมพ์ขนาด2 ปอนด์นะคะหรือประมาณ7 นิ้วค่ะทาเนยหรือน้ำมันที่ด้านก้นพิมพ์ค่ะแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปจากนั้นนำส่วนผสมที่ได้เทลงไปในพิมพ์เค้กได้เลยค่ะ
สูตรนี้สามารถใส่พิมพ์เค้ก2 ปอนด์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วใช้ไม้คนเพื่อไล่อากาศค่ะ ก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆกับพื้น 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศอีกครั้งค่ะ แล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ170 องศานะคะ ใช้เป็นไฟบนล่างค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30-35 นาทีค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากเตาแล้วก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะกดแล้วก็ดันด้วยความเบามือนะคะเพื่อให้เค้กออกจากพิมพ์ค่ะแล้วก็คว่ำพิมพ์ลงได้เลยค่ะจากนั้นก็ดึงกระดาษรองอบออกค่ะเค้กใบเตยชิฟฟ่อนสูตรนี้นะคะจะมีความนุ่มค่ะแล้วก็หอมใบเตยนะคะสูตรนี้เหมาะสำหรับกรณีที่ไม่สะดวกใช้น้ำใบเตยเข้มข้นจากใบเตยหอมนะคะแล้วก็สามารถดัดแปลงเป็นรสอื่นได้ด้วยนะคะเพียงแค่เปลี่ยนจากกลิ่นใบเตยเป็นกลิ่นที่ต้องการนะคะอย่างเช่นวานิลลาส้มหรือว่าสตรอเบอรี่ค่ะเค้กใบเตยสูตรนี้สามารถต่อยอดได้อีกหลากหลายเมนูนะคะอย่างเช่นเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนเค้กใบเตยชิฟฟ่อนนะคะหรือว่าจะเป็นชิฟฟ่อน3 เหลี่ยมก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ